สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้ง NON นนคุกกี้รันรีวิวครับตอนนี้ผมเริ่มคุกกี้รันใหม่ผมกำลังจะซื้อตัวไดโนเสาร์กับมึงจะเริ่มทำไมอยากได้ตัวโหดนะครับซื้อ แล้วมี ไดโนเสาร์กับกีวี แล้วทำไมถึงมีได้หลายลาย มีแค่5 ลายเอง ตก ครับ น้องอยากขึ้นมาข้ามไปเลยเหรอ ไม่ต้องอ่ะวันนี้เราจะมารีวิวเพจกันนะครับเป็นไข่มังกรป๊อกแปะแต่ตอนนี้ผมกำลังใช้คุกกี้ตัวแรกเพราะผมเริ่มใหม่ผมได้ไป3อยู่เลยเดี๋ยวอีก5 วันผมจะมารีวิวตัวคุกกี้เลมอนกับพรุ่งนี้ผมจะรีวิวคุกกี้ชูครีมแล้วก็อีก5 วันผมจะรีวิวคุกกี้เลมอนนะครับเพราะตอนนี้ผมอยู่โรงเรียนอาจจะมีเสียงรบกวนอะไรนิดหน่อยขออภัยด้วยนะครับไม่มีไอ้นี่แหละครับอาจจะพูดคำหยาบหรือพูดอะไรไปนิดนึงนะครับมึงนี่แหละพูดเพื่อนผมมันชอบพูดคำหยาบมันเลวมากไม่ต้องถือสานะครับมันเลวจริงๆมึงก็พูดคำหยาบเนี่ยครับมันพูดแบบนี้แหละครับก็มึงเลยไอ้ดูผู้ขัดเด็ดตัวเนี่ยกูไม่อยากได้โอ้โหเดวิลกูอยากได้เดวิลเห็นไหมบอกแล้วมันต้องพูดคำหยาบกูอยากได้เดวิลไหนมันคือตัวในตำนานของผมว่าถึงว่าจะไม่ซื้อก็เถอะเพราะรู้ว่ามันกากโคตรกากเลยน้องที่ต้องเก็บวิญญาณเลยเก็บวิญญาณนี่ไงถ้าไม่เห็นคือเก็บวิญญาณเลยเนี่ยไอ้พี่นะใน8 เก่าแล้วในวิญญาณนี่บินไปดัดเท่ว่ะมันไม่เท่เลยนะครับปีศาจเนี่ยไอ้ปลาขดอ่ะมันมีตัวไหนบ้างของตัวแม่บ้านยังไม่กำเตียนเลยนะใช่ผมไปดีกว่าช่วงเขากากกูกะมึงอากาศนะมึงเป็นพันเท่าเลยมึงอากาศกูเป็นพันเห็นไหมผมบอกแล้วเขาจะพูดคำหยาบมากคำหยาบคายเป็นคำดีมากสำหรับไอ้มึงนั่นแหละไอ้กระบือครับเรียกว่ากระบือมึงเนี่ยกระบืออีควายเรียกว่าปิงนี่ก่อนมึงอ่ะอีขี้ตือนั่นเรียกว่าไส้ดีกว่าพอเหอะไม่อยากจะพูดมันโอ้ยอินเทอร์เน็ตไม่ดีละดีผมโหลดไลน์เจอร์อยู่ครับแล้วครั้งหน้าผมจะมารีวิวไลน์เจอร์พร้อมกับคุกกี้รันตัวใหม่วิวตอนนี้เราใช้โปรแกรม Alligator ถ่ายนะครับจริงอ่านไม่เป็นเหรอมึงกับมั่วเกาะ M อ่ะ MIN อ่ะ is เป็นอะไรคะเนี้ยมึงกับมั่ว Illustrator นี่สวัสดีครับอยากได้คุกกี้เดวิลเอาคุกกี้มะนาวดีกว่าอยากให้ผมซื้อคุกกี้ตัวไหนก็บอกค่ะเลมอนได้2 ตัวต้องไปโหวตนะคะตัวไหนโหวตเยอะสุดไอ้มีที่นี่ไอ้มีอย่าเสียงดังจะไปไหนก็ไปไม่ไปกูไม่ใช่หมายถึงมึงกูอยากได้ที่สุดเลยเกมหน้านี้ภาพสีสันอลังการใครอยากได้ My Mate Name กูอยากโนนิก้าใครอยากเข้ากลุ่มคุกกี้รันก็แอดมานะครับแอดว่า MON แบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ ID มึงมาด้วยแล้วกูจะเชิญได้ไงดอกเอา ID มาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ ID ไว้ใต้คลิปนะครับID มึงกากต้องเจอ ID กูนี่รอหัวใครอยากได้อะไรเจ้าก็บอกมาโอเคนะครับมึงกากเลยโคตรพ่อเลยพอแล้วเดี๋ยวทุกคนจะคิดว่าไอ้กากจะได้20 ล้านมึงได้เท่าไหร่ได้35 ล้าน
ทุย อันเก่าอ่ะ อันเก่านี่มันลายเก่ามึง เอา44 ล้านดีกว่า ถ้ามันยังเป็นอันอยู่กูได้เป็น100 ล้านนู่น งั้นมาแข่งกันไหม เล่นแข่งคนเดียวเถอะ สัตว์สักอยู่ในป่า ป่าเอาไว้กิน ป่ามีไปกินบ้านมึงดิ ใช่บ้านผมชอบกินป่า บ้านมึงเป็นยังไงมึงถึงชอบกินป่า นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองโหวตนะครับ โหวต นะครับผมจะซื้อ โหวต คุกกี้ตัวอ้าวหายไปไหนนี่ไงครับ อีกเกะ ชูครีม ชูครีมครีมไอศครีม โหดมากนะครับ กราฟแม่งชิบหายเลย แล้วก็ตัวนี้ ผมจะซื้อจริงๆ แต่ตัวอื่นทุกคนโหวตมานะครับ เพราะตอนนี้ผมหา แนะนำเลมอนเอาเลย เลมอน ไม่ดีแล้วมั้ง ดี งั้นต้องไปโหวตเองนะ ช่วยกันโหวตกูจะได้โหวตด้วย ผมยังมีตัวกากอยู่เลยตัวนี้กากเล่นไวโอลินขี่เดลเสาร์โหดนะ กูเล่นตัวไดโนเสาร์แหละด้วยกันที่ยิงกี่10 กว่าล้าน ผมเอาเป็น ผมไหมโอ้ได้เชิญ2 ล้านอ่ะ โอ้ เขาบอกจริงๆนะครับ เดี๋ยวอย่างนั้นซุ่มซิมไก่นี่น้นมันมีลายอยู่ปีนี้อ่ะมันมีเฟซของปีนี้อ่ะ ใครรู้จักผมยกมือ โนมึงชื่อนนท์นั่นแหละ นั่นแหละไหนคุณบอกไม่รู้จัก ประธานหัวควย ผมไม่ใช่เป็นประธานนะครับ ผม มึง แค่ จะ เป็ เป็น น ร ป อง ระธานมึงอย่าเสือกเลย ผมไม่เคยกินของรับประทาน มึงอยากโดนส้มตีนกูเรื่องไหนวะ ทำไมต้องพูดคำหยาบด้วยตอนถ่ายคลิปวิดีโอ แล้วมึงจะถ่ายทำเพื่อ ถ่ายเอาให้ทุกคนดูโหวต ถ่ายสิใครเอ่ย ปีกาฟิลไม่ต้องมาเคย ไอ้แจ๊คเราเคยเล่นเกมนี้แล้วเคยเล่นไดโนเสาร์ คนมีเสน่ห์ ตัวไหน ไม่ เกมหยังกินเนี่ย น้ำหนักเริ่มใหม่แล้วเหรอต้องเกลียดไข่ปัวแปะ โหลดแล้วน้องลบต้องได้ไดโนเสาร์คอยาว5 ตัววันได้ป่าไดโนเสาร์รอ3 เดือนน่ะถึงยอมเปลี่ยนเฟซแล้วอ่ะแต่นะป่าไดโนเสาร์รอ3 เดือนมันก็เหมือนกันละ ได้หน่อยอยู่เลย อย่าแบบเยลลี่อ่ะเอาเยลลี่มันจะ10 บาทช่วยเหรอ คุณเล่นมาจากเลเวลอะไร เวล6ครับ นั่นไงซีซั่นอะไรคุณเล่นน่ะ ตั้งแต่ซีซั่น ซีซั่น8 ไปจะไปไหนก็ไป ซีซั่น1เลยอ่ะ จะไปไหนก็ไป ผมไม่เคยซีซั่น1ไปจะไปไหนก็ไป บอกไปเด้อ ไม่ต้องชมเองจบที่แค่นี้นะครับ ขอให้ทุกคนกดติดตาม Subscribe แล้วก็ทุกอย่างด้วยนะครับ สวัสดีครับ